สวัสดีครับผมชื่อพัดเป็นคนจังหวัดจันทบุรีและเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2550 ซึ่งปีนั้นผมเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีในสาขาส่งเสริมสุขภาพครับพอกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นานผมก็ได้งานดูแลคนแก่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ไกลถึงอีกตำบลเลยทีเดียวบ้านหลังนั้นเป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวตั้งอยู่ตรงกลางของพื้นที่ประมาณ3 ไร่แวดล้อมไปด้วยพืชผักสวนครัวแปลงดอกไม้และบ่อปลาเล็กๆมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด3 คนก็คือพี่ดาซึ่งเป็นคนจ้างผมพี่ดาเธอเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยล่ะครับหย่ากับสามีแล้วด้วยมีลูกชาย1 คนวัย5 ขวบชื่อน้องทีและสุดท้ายก็คือลุงปุ๋ยพ่อของพี่ดาและคนนี้แหละครับที่ผมต้องไปดูแลผมทราบจากพี่ดาว่าลุงปุ๋ยอายุ60 ปีแล้วตอนที่ยังแข็งแรงแกทำการเกษตรซึ่งพืชผักและดอกไม้รอบๆบ้านนั่นแหละครับที่ลุงแกปลูกทั้งหมดปลูกไว้กินบ้างและขายบ้างบางส่วนจนอยู่มาวันหนึ่งลุงปุ๋ยก็เกิดป่วยวันนั้นแกเป็นลมอยู่ที่สวนหลังบ้านพี่ดาเลยรีบพาไปหาหมอและตรวจพบว่ามีเนื้องอกในสมองสรุปว่าแกเป็นมะเร็งในสมองสาเหตุคงมาจากสารเคมีที่แกใช้ในสวนนั่นเองซึ่งอาการอยู่ในระยะสุดท้ายแล้วคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกิน3 เดือนครับพี่ดาทำใจไว้แล้วและระหว่างนี้ก็จะดูแลพ่อให้ดีที่สุดแต่ด้วยตัวเองก็เป็นแค่พนักงานรับจ้างของธนาคารแห่งหนึ่งยังต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในครอบครัวแถมต้องดูแลลูกน้อยจึงได้ประกาศหาคนมาช่วยดูแลพ่อและเป็นผมนั่นเองที่มารับงานนี้อาทิตย์แรกของการทำงานลุงปุ๋ยก็ยังดูปกติดีครับเดินเหินไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้บางวันแกพาผมไปเดินเล่นและรดน้ำผักในสวนหลังบ้านหน้าที่ของผมจึงไม่มีอะไรมากแค่ทำกับข้าวให้กินซึ่งก็ต้องเป็นกับข้าวที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการที่หมอแนะนำมาและก็จัดยาให้นอกนั้นก็อยู่เป็นเพื่อนพูดคุยและสแตนด์บายไว้หากเกิดเรื่องฉุกเฉินขึ้นกับแกเวลาผ่านไปเกือบเดือนอาการป่วยของลุงปุ๋ยก็ทรุดหนักอย่างน่าตกใจแกแทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กินน้อยลงร่างกายผอมซูบเนื้อตัวซีดเซียวดูไม่มีแรงและที่สำคัญคือแกมีอาการพร่ำเพ้ออยู่บ่อยๆห้องนอนของลุงปุ๋ยจะอยู่ทางหลังบ้านพอเปิดหน้าต่างออกก็จะเห็นสวนผักอยู่ใกล้ๆหน้าต่างพอดีเวลาที่ผมเข้าไปเสิร์ฟอาหารหรือไปช่วยเช็ดตัวและเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก็มักจะได้ยินเสียงของแกที่นอนอยู่บนเตียงเมื่อมองออกไปที่สวนผักและบ่นพึมพำออกมาถึงวิธีการปลูกผักของแกตั้งแต่ขุดดินเพาะเมล็ดพันธุ์รดน้ำและใส่ปุ๋ยวนไปวนมาอยู่แบบนี้ซ้ำๆแต่สุดท้ายก็จะจบด้วยคำพูดที่ว่ากระเพรารดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินโหระพารดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินผักแพรวรดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินลุงปุ๋ยแกจะพูดอยู่3 ประโยคนี่แหละครับพอพูดจบก็จะนอนหลับไปผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเข้าใจว่าแกคงเพ้อไปตามอาการป่วยนั่นแหละวันหนึ่งผมจึงเล่าให้พี่ดาฟังแต่เธอกลับมีสีหน้าไม่สู้ดีเหมือนว่านี่เป็นเรื่องแปลกแต่เธอก็ไม่ยอมบอกอะไรกับผม6 โมงเช้าของวันต่อมาพี่ดาโทรมาเรียกผมให้ไปที่บ้านของเธอด่วนๆผมที่ยังไม่ทันล้างหน้าแปลงฟันเลยก็รีบบึ่งมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านของพี่ดาทันทีพอเข้าไปในบ้านพี่ดาที่ยืนรออยู่หน้าห้องนอนลุงปุ๋ยเธอมีสีหน้าตื่นตระหนกและรีบพูดกับผมเบาๆอย่าเสียงดังนะคะน้องเข้าไปช่วยพี่ในห้องพ่อหน่อยว่าแล้วเธอก็เปิดประตูห้องพาผมเข้าไปผมก็คิดว่าลุงปุ๋ยเป็นอะไรไปแต่ที่ไหนได้เรื่องมันน่าตกใจมากกว่านั้นครับเมื่อเข้าไปเห็นหอยทากตัวเท่าลูกมะนาวคลานอยู่เต็มห้อง
ไล่ตั้งแต่พื้นห้องฝาผนังตามโต๊ะและบนเตียงที่ลุงปุ๋ยกำลังนอนหลับอยู่ผมนับไม่ไหวหรอกครับแต่กะดูแล้วเป็นร้อยตัวเลยดูหน้าขนลุกไปหมดพี่ดาบอกว่าหอยทากพวกนี้คงมาจากสวนโดยคลานผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนลุงปุ๋ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกมันเข้ามาทำไมรู้แต่ว่าอย่าให้ลุงปุ๋ยตื่นขึ้นมาเจอเด็ดขาดเพราะแกไม่ชอบหอยทากแล้วเราสองคนก็ค่อยๆไล่เก็บหอยทากพวกนั้นใส่ลงในถังอย่างระมัดระวังแต่แล้วอยู่ๆลุงปุ๋ยก็ลืมตาขึ้นเองอย่างช้าๆวินาทีนั้นผมสัมผัสได้ถึงความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้นเลยล่ะครับในที่สุดเมื่อลุงปุ๋ยลืมตาตื่นมาเจอหอยทากที่ยังเหลือคลานอยู่ตามฝาผนังห้องแกก็ร้องเอะอะขึ้นมาดังๆอย่างกับคนขวัญเสียเอามันออกไปอย่าเอามันมาใกล้กูกลัวแล้วกูกลัวแล้วแกพูดพร้อมกับมุดเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มตัวสั่นอย่างกับเจ้าเข้าไม่เป็นไรนะพ่อเดี๋ยวดารีบเก็บเอาไปทิ้งให้พ่อไม่ต้องกลัวนะพูดไปมือก็เก็บหอยทากใส่ถังอย่างรีบร้อนกว่าทุกอย่างจะกลับมาเรียบร้อยก็เกือบ8 โมงแล้วพี่ดาฝากพ่อไว้กับผมแล้วรีบพาลูกไปโรงเรียนและไปทำงานทางลุงปุ๋ยพอไม่มีหอยทากอยู่ในห้องแล้วแกก็กลับมานอนสงบเหมือนเดิมผมทำข้าวต้มให้แกกินพอกินเรียบร้อยแกก็นอนเหม่อมองออกไปข้างนอกหน้าต่างและเริ่มพึมพำถึงวิธีปลูกผักของแกออกมาอีกครั้งแล้วก็ปิดท้ายด้วย3 ประโยคเดิมครับกระเพรารดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินโหระพารดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินผักแพรวรดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินแกพูดเท่านี้แล้วก็หลับตาลงผมคิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะจึงออกมาจากห้องเปิดตู้เย็นหาอะไรกินจนเสร็จและมานั่งดูทีวีที่โซฟากลางบ้านพอถึงตอนเย็นพี่ดากับลูกก็กลับมาที่บ้านผมเลยกำลังเตรียมตัวที่จะกลับบ้านแต่พี่ดาก็พูดขึ้นมาครับน้องคะจะเป็นไปได้ไหมที่จากนี้น้องจะมานอนที่บ้านพี่คือพี่เป็นห่วงพ่อนะคะอยากให้จับตาดูแกไว้แต่ว่าพี่ไม่มีเงินพิเศษให้นะคะอันที่จริงผมทำงาน8 โมงเช้าและเลิก5 โมงเย็นที่เหลือลุงปุ๋ยจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ไม่เห็นด้วยแล้วแต่เมื่อพี่ดาขอมาอย่างนี้ผมก็เต็มใจทำให้โดยไม่ขอค่าตอบแทนพิเศษใดๆพี่ดาดีใจมากครับขอบคุณผมซ้ำแล้วซ้ำอีกทำให้ผมรู้สึกชื่นใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกคืนนั้นผมนอนเฝ้าอยู่ที่โซฟาพอตกดึกพี่ดาก็ปลุกให้ผมตื่นอย่างลุกลี้ลุกลนบอกว่าลุงปุ๋ยหายไปจากห้องนอนของแกแล้วตอนนั้นไฟสว่างทั้งบ้านและสิ่งที่ผมเห็นก็คือประตูห้องนอนของลุงปุ๋ยได้เปิดอ้าซ่าไว้และมีรอยน้ำเปียกบนพื้นลักษณะเหมือนมีคนเอาไม้ถูพื้นชุบน้ำเปียกๆแล้วลากไปกับพื้นรอยนั้นมันลากไปทางประตูหลังบ้านครับเดาไม่ออกเลยว่านั่นคือรอยอะไรแต่ตอนนี้เราต้องหาตัวลุงปุ๋ยให้เจอก่อนเปิดไฟหลังบ้านให้หน่อยครับพี่ไฟเสียค่ะแต่พี่เอาไฟฉายมาด้วยพี่ดาว่าอย่างนั้นพร้อมกับยกไฟฉายขึ้นมาให้ผมดูจากนั้นเราสองคนก็รีบออกไปทางประตูหลังบ้านพอส่องไฟฉายไปก็พบร่องรอยของหญ้าล้มไปเป็นทางลักษณะเหมือนมีใครลากอะไรผ่านเข้าไปในสวนผักพวกเราก็รีบตามไปครับแล้วในที่สุดก็ตามรอยไปพบตัวลุงปุ๋ยในสภาพที่นอนคว่ำหน้าหมดสติอยู่กับพื้นกางเกงเปียกน้ำและได้กลิ่นปัสสาวะเหม็นคละคลุ้งผมดูจากร่องรอยตั้งแต่ในบ้านแล้วเหมือนแกจะคลานมาแล้วต้นกระเพราบริเวณนั้นก็หักล้มระเนระนาดในมือทั้งสองข้างของลุงปุ๋ยกำกิ่งกระเพราไว้แน่นเรารีบเขย่าตัวเรียกลุงปุ๋ย
แต่แกไม่ตอบสนองเลยและตอนที่พลิกตัวกลับมาเท่านั้นแหละครับผมกับพี่ดาก็ผงะตกใจแทบจะพร้อมกันเมื่อเห็นว่าลุงปุ๋ยอ้าปากค้างมีใบกระเพรายัดอยู่เต็มปากลูกตาเหลือกค้างไม่หายใจแล้วและนั่นก็คือคืนที่ลุงปุ๋ยเสียชีวิตครับงานศพของลุงปุ๋ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพี่ดาไม่ติดใจอะไรกับสาเหตุการตายของพ่อเธอถึงหมอจะบอกว่าเกิดจากสาเหตุหัวใจวายกระทันหันแต่พี่ดาบอกกับผมว่านั่นคือกรรมของลุงปุ๋ยและเมื่อลุงปุ๋ยตายไปผมก็ถือว่าเป็นคนตกงานเรียบร้อยแต่พี่ดาได้จ้างผมต่ออีก1 วันให้ช่วยจัดเก็บข้าวของและทำความสะอาดห้องนอนลุงปุ๋ยผมก็จัดการให้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วคืนนั้นเธอยังขอให้ผมนอนที่บ้านเป็นเพื่อนเธอกับลูกอีกผมจึงตกลงไปอย่างไม่มีปัญหาคืนนั้นผมนอนในห้องลุงปุ๋ยนั่นแหละครับเรื่องผีๆสางๆผมไม่กลัวอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอผีลุงปุ๋ยเข้าจริงๆเหมือนกันมันเป็นเวลาดึกมากแล้วครับอยู่ๆผมก็รู้สึกว่าอากาศภายในห้องมันเย็นเยือกขึ้นมาจนผมรู้สึกตัวตื่นและผมก็ได้ยินเสียงคนพูดอะไรบางอย่างงึมๆงำๆอยู่ในห้องที่มืดสลัวพอตั้งใจฟังให้ชัดและจับใจความได้ผมก็ขนลุกขึ้นมาทันทีเพราะเสียงนั้นมันดังขึ้นมาว่าอย่างนี้ครับกระเพรารดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินโหระพารดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินผักแพรวรดน้ำให้ดีอย่าให้หอยทากกินผมได้ยินแบบนี้ซ้ำๆวนๆก่อนที่ผมจะสังเกตเห็นว่ามีเงาคนตะคุ่มกำลังคลานไปคลานมาอยู่บนพื้นห้องและเสียงพึมพำที่ได้ยินนี้ก็มาจากเขานั่นเองผมมั่นใจว่านั่นคือผีลุงปุ๋ยแน่ๆและถึงปากจะบอกว่าไม่กลัวผีก็จริงแต่ผมก็มุดเข้าไปอยู่ใต้ผ้าห่มเรียบร้อยแล้วครับเนื้อตัวสั่นไปหมดแล้วไม่กี่อึดใจทุกอย่างในห้องก็เงียบลงต่อมาผมก็เริ่มอึดอัดจึงค่อยๆโผล่หน้าออกมาจากผ้าห่มช้าๆหวังใจว่าผีลุงปุ๋ยคงจะหายไปแล้วก็ใช่ครับผีลุงปุ๋ยไม่ได้คลานอยู่บนพื้นแล้วแต่แกกำลังเกาะอยู่ที่ข้างฝาฝั่งปลายเตียงที่ผมนอนอยู่นี่เองครับจังหวะที่แกหันหน้ามาหาผมนั้นก็เห็นดวงตาสีแดงวาวเหมือนสะท้อนแสงทั้ง2 ข้างอยู่ในความมืดผมนี่ใจหายแวบไปเลยและรีบมุดหัวเข้าไปในผ้าห่มอีกรอบไม่โผล่ออกมาอีกเลยจนแดดส่องตอนเช้านั่นคือคืนที่ผมเจอผีลุงปุ๋ยหลอกเข้าเต็มๆแต่ผมไม่ได้เล่าให้พี่ดาฟังทันทีนะครับเพราะว่าตอนนั้นอยู่ๆเธอก็ถามผมขึ้นมาก่อนว่าเชื่อเรื่องเวรกรรมหรือเปล่าผมก็ได้แต่ตอบไปว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแล้วพี่ดาก็พูดว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับลุงปุ๋ยนั้นเธอเชื่อว่าเป็นกรรมของแกโดยที่เธอเล่าให้ผมฟังครับว่าลุงปุ๋ยทำเกษตรมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วสัตว์ชนิดหนึ่งที่แกเกลียดมากๆก็คือหอยทากเพราะพวกมันชอบมากินผักทำให้ผักของแกเสียหายและขายไม่ได้ราคาน่าแปลกที่ลุงปุ๋ยพยายามป้องกันแล้วจะใช้ยาหรือสารเคมีชนิดไหนก็เอาไม่อยู่แรกๆก็ได้ผลแต่แล้วไม่นานหอยทากก็พากันมาจากไหนไม่รู้มากินผักจนเสียหายเหมือนเดิมลุงปุ๋ยเกลียดมันมากเจอเมื่อไหร่เป็นต้องกระทืบให้เละคาเท้าแกทำอย่างนี้มาเรื่อยๆจนมีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งนั้นลุงปุ๋ยจับหอยทากในสวนได้เป็นถังแกปล่อยพวกมันให้คลานอยู่บนพื้นแล้วใช้ค้อนไล่ทุบจนแหลกละเอียดทุกตัวอย่างสะใจพอถัดจากวันที่ทุบหอยทากตายอย่างเหี้ยมโหดได้ไม่ถึงอาทิตย์แกก็มาเป็นลมหมดสติอยู่ในสวนและถูกตรวจพบว่ามีเนื้องอกในสมองในเวลาต่อมานั่นเองนี่คือเรื่องที่ลุงปุ๋ยได้ทำไว้และที่บอกว่านี่เป็นเวรกรรมของแกนั้นพี่ดาไม่ได้อ้างเอาเองแต่หลวงพ่อที่วัดท่านพูดมาอย่างนี้เมื่อตอนไปทำบุญที่วัดทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ดาบอกว่าไม่ต้องเชื่อก็ได้
แต่ขอให้ผมหลีกเลี่ยงที่จะทำร้ายสัตว์อย่างโหดร้ายทารุณเพราะเธอกลัวว่าผมจะเป็นเหมือนพ่อของเธอครับและเรื่องนี้ก็ทำให้ผมต้องกลับมาคิดใหม่อีกครั้งเพราะเคยคิดมาตลอดว่าอาการประหลาดๆของลุงปุ๋ยทั้งตอนที่กลัวหอยทากทั้งตอนที่คลานออกจากบ้านไปกินผักในสวนทั้งหมดนี้น่าจะเป็นเพราะอาการป่วยแต่พี่ดาบอกมาว่าเป็นเพราะแรงกรรมของแกสุดท้ายแล้วผมว่านี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนตัวนะครับใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ความสะดวกและความสบายใจของแต่ละคนครับสวัสดีครับ